วันแม่ปีนี้นะครับรถไฟฟ้าเปิดให้แม่ลูกขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะครับสายสีเหลืองฮะตลอดสายเลย ขึ้นรถไฟฟ้าฟรีนะครับวันแม่ปีนี้สายสีเหลืองนะครับใครที่อยากไปนั่งรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็มากันได้เลยซึ่งข้างในนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันมีที่นั่งสีเหลืองด้วยนะแล้วก็มีที่ยืนที่นั่งเรียบร้อยเลยนั่งกันได้เลย